สำหรับท่อนอินโทรครับตรงนี้ C minor ครับเราจับเป็นเสียงแตกนะครับแล้วมาลง C minor ก่อนตรงนี้เน้นสาย4สาย3สาย2สาย5ก็ได้จะสาย5ก็ได้ครับC minor ก็ชี้ทาบ1 2 3 4 5 5ตั้งแต่สาย5ลงไปช่องที่3นิ้วกลางสาย2ช่องที่4นิ้วนางสาย4ช่องที่5นิ้วก้อยสาย3ช่องที่5เน้นสาย5ลงมาถึงสาย2จะเน้นตัวมันนี้5 4 3แรกดิดนำ1ครั้งแล้วมา2ครั้งแล้วมาคอร์ด G เน้นสาย4ช่องที่9สาย3ช่องที่7ก็นิ้วกลางสาย2ช่องที่8ดิดเหมือนเดิมครับดิด1ครั้งแล้วก็มาเบิ้ล2ครั้งแล้วก็มา E flat ตรงนี้ก็นิ้วชี้สาย5ช่องที่6ผมใช้นิ้วนางทาบนะครับช่องที่8สาย4สาย3สาย2ช่องที่8เหมือนเดิมซ้ำแล้วก็มา F ก็ขยับเลนหน้ามาช่องที่10ครับแล้วก็มาซ้ำครับเข้ามา F แล้วก็ตัดเหมือนเดิมอีกF สักพักนะฮะแล้วทำมาคอร์ด E flat ช่องที่8 F F มาลง C minor อันนี้ก็สาย6ช่องที่8แล้วก็นิ้วนางสาย5ช่องที่10นิ้วก้อยสาย4ช่อง10มาดูตอนท่อนท้ายครับตอนจบของเพลงก็จะมีโซโล่อยู่มีกี่ชุดนะครับสั้นๆขยับมาเป็นคีย์มาเป็น G sharp minor ครับดันสาย3ช่องที่11ดันเสียงคลายลงมาก็ถอยมาช่องที่8แล้วก็ดันสาย3 21 1ครั้งสายพอชุดที่2ก็ที่เดิมครับ11สาย3ช่องที่11คลายลงมาแล้วก็มาสาย3ตรงที่11แล้วก็มาดันสาย3ตรงที่11คลายลงมาสาย3ตรงที่8แล้วก็ลุกถอยหลังทิ้งพอตัวที่3ชุดที่3สาย3ตรงที่11เหมือนเดิมคลายลงมาถอยตรงที่8 11ดันหัวครั้งที่4ชุดสุดท้ายสาย3 11เหมือนเดิมคลายลงมา8 11ดันคลายลงมาสาย3ที่8ทางซ้ายแค่นี้ครับสั้นๆง่ายๆ